เขาบอกว่าทางการบ้านเมืองก็กำลังจะพัฒนาด้านนี้ทางด้านหัวหินเนี่ยให้เป็นเมืองท่องเที่ยวสุดยอดกันไปเลยแล้วก็เขาก็จะปรับจะปรุงอะไรกันเรียกว่าให้หรูหราสุดยอดระดับโลกอะว่างั้นเถอะเขาก็จะตั้งชื่อว่าหาดทรายหลวงชายฝั่งทะเลวังแน่ชื่อยาวซะอย่างนั้นหาดทรายหลวงชายฝั่งทะเลวังเขาชื่อว่างั้นนะเป็นไงท่านชื่อยาวเหยียดไหมหาดทรายหลวงชายฝั่งทะเลวังเขาจะตั้งชื่อว่างั้นก็จะปรับปรุงหลายด้านเลยสนามบงสนามบินอะไรพวกนี้นะให้ชาวโลกมาเที่ยวทางใต้นี่ก็มาลงกันที่หัวหินนี่ซะก่อนแล้วก็จะไปไหนก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่มีอายุอนามมากแล้วก็ประคองชีวิตกันไว้นะเอาไว้ให้เขาปรับปรุงให้เสร็จท่านก็จะได้ไปเที่ยวหาดทรายหลวงชายฝั่งทะเลวังกันว่างั้นเถอะแต่ว่าตอนนี้ไปโดยจินตนาการกันซะก่อนในเมื่อมีข่าวเกี่ยวกับการที่หลวงจะพัฒนาหัวหินให้เจ๋งแจ๋วสุดยอดกันไปเลยก็เราจะเปิดเพลงเกี่ยวกับหัวหินแปลกๆให้ฟังก็คือเพลงที่ท่านคงหาฟังที่ไหนไม่มีมั้งคือหาดหัวหินเพลงนี้ก็ด้านคำร้องของพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพานุพันธุคนทำนองของหม่อมหลวงประพันธ์สนิทวงศ์ผู้ขับร้องก็คือคุณวิยดาโกมารกุลนนครกับดลชัยบุญยรัตเวทอ้าวเชิญสำราญกับเพลงหาดหัวหินสุดสวย